ประวัติโดยสังเกตคุณแม่กองทองเพ็งศรีนามสกุลเดิมนันทชัยศรีเกิดเมื่อวันที่ 3 เดือนพฤศจิกายน พุทธศักราช 2510 ณ บ้านใหม่โดนทองตำบลหนองหอยอำเภอพระทองคำจังหวัดนครราชสีมาเป็นบุตรคนที่หนึ่งของคุณพ่อรอดนันทชัยศรีคุณแม่บุญหลายนันทชัยศรีมีพี่น้องร่วมบิดามารดา7 คนด้วยกันดังนี้คือคนที่หนึ่งคุณแม่กองทองเพ็งศรีสกุลเดิมนันทชัยศรีผู้วายชนที่กำลังตั้งศพบำเพ็ญกุศลอยู่นี้คนที่สองนางสาวจันดาวนันทชัยศรียังมีชีวิตอยู่คนที่สามนางอำนวยจิตจันทึกสกุลเดิมนันทชัยศรียังมีชีวิตอยู่คนที่สี่นายวิโรจน์นันทชัยศรียังมีชีวิตอยู่คนที่ห้านายวิรัตนันทชัยศรียังมีชีวิตอยู่คนที่หกนางสาววันเพ็ญนันทชัยศรียังมีชีวิตอยู่คนที่เจ็ดนายวิรุธนันทชัยศรียังมีชีวิตอยู่ด้านการศึกษาคุณแม่กองทองเพ็งศรีเรียนจบชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 จากโรงเรียนโนนไทยสกลวัฒนาและเรียนจบระดับมัธยมศึกษาปีที่ 6 จากโรงเรียนโนนไทยสกลรุ่งอุปถัมภ์ด้านการสมรสคุณแม่กองทองเพ็งศรีสมรสกับคุณพ่อโกวินเพ็งศรีเมื่อปีพุทธศักราช 2529 มีบุตรธิดา1 คนคือนางสาวจิรวดีเพ็งศรีปฏิบัติรับราชการครูที่โรงเรียนบ้านดอนตะนิงสังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษานครราชสีมาเขต 6 เกียรติประวัติคุณแม่กองทองเพ็งศรีเป็นภรรยาที่ประเสริฐของสามีเป็นแม่ที่ดีประเสริฐของลูกท่านถนอมเลี้ยงดูลูกด้วยความรักให้ความอบอุ่นแก่ลูกเหมือนร่มโพร่มไทรที่ให้ความร่มเย็นแก่ผู้อยู่ใต้ร่มเงาท่านเป็นบุคคลที่สู้ชีวิตที่ยอดเยี่ยมท่านหนึ่งเป็นผู้ที่มีความอดทนวิริยะอุตสาหะมาตั้งแต่เยาว์วัยก็ต้องรับผิดชอบดูแลครอบครัวตลอดระยะเวลาอันยาวนานคุณแม่กองทองเพ็งศรีท่านทำงานอย่างไม่ว่าจะหนักเหนื่อยสักเท่าใดไม่เคยมีคำว่าย่อท้ออยู่ในหัวใจเพราะมีลูกสาวที่ต้องเลี้ยงดูท่านพยายามทำงานทุกรูปแบบเพื่อสร้างฐานะครอบครัวให้เป็นปึกแผ่นมั่นคงคุณแม่พยายามสอนลูกให้ประพฤติตนเป็นคนดีมีศีลธรรมซื่อสัตย์สุจริตมีความขยันหมั่นเพียรและดำเนินชีวิตในทางที่ถูกต้องดีงามโดยมีคุณแม่เป็นแบบอย่างที่ดีที่สุดในเรื่องเหล่านี้ความตั้งใจอันแน่วแน่ของคุณแม่ก็คือจะปลูกฝังให้ลูกเป็นคนดีมีคุณธรรมและได้รับการศึกษาที่ดีและความตั้งใจความปรารถนาของท่านก็ผลิดอกออกผลอย่างงดงามนั่นคือลูกสาวได้สนองต่อปณิธานของคุณแม่โดยตั้งใจศึกษาเราเรียนจนจบการศึกษาระดับสูงท่านได้อบรมเรียนรู้จนประสบผลสำเร็จในชีวิตเจริญรุ่งเรืองในหน้าที่การงานเป็นบุคลากรที่ทรงคุณค่าของชาติและได้สร้างคุณประโยชน์แก่ประเทศชาติอเนกนันท์นอกจากนี้คุณแม่กองทองเพ็งศรีเป็นผู้มีความเลื่อมใสในพระพุทธศาสนายินดีในการให้ทานรักษาศีลและเจริญภาวนาได้บริจาคทรัพย์อุปถัมภ์ทนุบำรุงพระพุทธศาสนาอยู่เนืองนิดที่ได้ขาดและได้บำเพ็ญประโยชน์แก่สังคมเป็นอันมากประกอบกับเป็นผู้ที่มีอัธยาศัยอบอ้อมอารีเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ชอบช่วยเหลือบุคคลอื่นเสมอท่านจึงเป็นที่รักของญาติมิตรและบุคคลอื่นทั่วไปคุณงามความดีทุกสิ่งทุกประการที่คุณแม่ได้ทำเพื่อลูกเพื่อสังคมปรากฏเด่นชัดแก่สังคมด้วยเหตุนี้คุณแม่จึงได้รับการยกย่องเชิดชูเพื่อจากเพื่อนบ้านด้วยดีตลอดมาวาระสุดท้ายของชีวิตคุณแม่กองทองขออนุญาตเอ่ยนามถึงคุณพ่อโกวินเพ็งศรีได้ขับรถยนต์มาตามถนน
รถตามปกติเพื่อจะไปหาบุตรสาวแต่เกิดอุบัติเหตุไม่คาดฝันได้ประสบอุบัติเหตุทางรถยนต์สิ้นลมหายใจเมื่อวันที่ 20 เดือนตุลาคมพุทธศักราช 2559 เวลา 14 นาฬิการวมสิริอายุของคุณแม่ได้ 48 ปี 11 เดือน การจากไปของคุณแม่กองทองและคุณพ่อโควิด14ในครั้งนี้สร้างความเศร้าโศกเสียใจอะไรรักมาสู่ครอบครัวและญาติมิตรเป็นอย่างมากลำดับต่อไปผมให้ขอเรียนเชิญผู้เป็นบุตรสาวของคุณแม่นะครับนางสาวธีรวดีเพ็งศรีได้ให้เกียรติอะไรรักแม่กองทองที่ 20 ตุลาพาแม่จากจำใจภาพสุดโยกสุดโศกสันเคยหนุนนอนกอดแม่กองทุกคืนวันเจ็บตาบันแม่จากไปไกลลับตาต่อแต่นี้ลูกไม่มีแม่เพียงข้างแสงอ้างว้างลูกขาดแม่สุดแรงหาอยากกราบกรานวิงวอนเหล่าเทวาส่งแม่ฉันคืนมาจากฟ้าไกลโอ้แม่จ๋าลูกจัดกรรมทำแม่สอนอะไรแท้ห่วงแม่จริงกว่าที่ไหนจะทำบุญหนุนนำส่งแม่ไปพบภูมิใจให้แม่สุขทุกคืนวันชะตาแห่งสวงสวรรค์ท่านลิขิตขอดวงจิตแม่กองทองจงสุขสันต์จะอวยสุขในกุศลผลบุญทันคืนแม่นั้นสู่ชั้นฟ้าสู่ราลัยให้ขอเรียนเชิญท่านประธานในพิธีและท่านผู้มีเกียรติที่เคารพรักทุกท่านได้ยืนสงบนิ่งเพื่อเป็นการอุทิศส่วนบุญส่วนกุศลให้กับคุณแม่กองทองสัก1 นาทีขอเรียนเชิญครับขอบคุณมากครับเชิญนั่งครับกราบนิมนต์องค์ประธานฝ่ายสงฆ์ท่านพระครูพิพัฒนธรรมกิจนะครับเป็นองค์ประธานฝ่ายสงฆ์นะครับเป็นองค์พิณาผ้าไตรบางสกุลหรือผ้ามหาบางสกุลกราบนิมนต์ครับเป็นการขมาศพและเป็นการประชุมเพลิงขอเรียนเชิญครับและขอกราบนิมนต์องค์ประธานฝ่ายสงฆ์ท่านพระครูพิพัฒนธรรมกิจนะครับได้วางกระทงดอกไม้เพื่อเป็นการขมาศพและเป็นการประชุมเพลิงกราบนิมนต์ครับอิชิตังวั
ท่านหมายถึงภรรยาหรือสามีผู้ชีวียึดมั่นจนวันตายดวงสามรักเท้าไว้ไม่กระดิกไม่พลิกเคลื่อนไหวดังใจหมายจิตกังวลห่วงใยอยู่ไม่วายดวงนี้หมายถึงทรัพย์นับบริวารนี่คือปริศนาธรรมของการมัตราสังสามบวกนะครับ ไม่ใช่เป็นการสะกดจิตวิญญาณให้มาหลอกมาหลอนนะครับ แต่เป็นปริศนาธรรมให้ผู้ที่อยู่เบื้องหลังได้เก็บเป็นข้อคิดกัน ตลอดระยะเวลา7 คืนนะครับที่สวดอภิธรรมการสวดอภิธรรมก็เช่นเดียวกันสวดให้ผู้เป็นฟังสวดให้คนอยู่ฟังแต่บังเอิญท่านสวดเป็นภาษาบาลีทางด้านขวามือนั้นนะครับก็คือศพของคุณแม่กองทองเพ่งศรีนะครับส่วนศพทางด้านซ้ายมือของท่านเมื่อหันไปทางด้านทิศตะวันตกนั้นศพของคุณครูกบินเพ่งศรีนะครับผมก็จะต้องทำตามที่เขาสั่งไว้นะครับนำเรียนท่านด้วยความเคารพว่าจะทำพิธีก็ต้องรอก่อน 20 นาทีนะครับยังมีเวลาอีก20 นาที